วัสดีครับหมอโน้ตนะครับหรือนายแพทย์คมกฤษลีลาเอกครับเป็นแพทย์ความสวยความงามครับปัจจุบันมีประสบการณ์เกี่ยวกับความสวยความงามหรือ aesthetic medicine นะครับในแถบ Southeast Asia มาประมาณ8 ปีครับปัจจุบันเนี่ยเป็นหมอเป็นผู้ร่วมก่อตั้งของ Wild Clinic and Natural Treat ครับซึ่งเป็นคลินิกเขาเรียกว่าคอนเซปต์ใหม่เลยใน Southeast Asia ที่ผสมผสานเกี่ยวกับธรรมชาติต่างๆร่วมกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ครับที่จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ทางผิวหนังที่เรียกได้ว่าคนไข้ได้สวยให้เป็นธรรมชาติครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง rejuvenation นะครับแล้วก็ tips and tricks ต่างๆว่าทำยังไงให้มี glowing skin ครับ skin rejuvenation นะครับเป็นเขาเรียกว่ากรรมวิธีต่างๆที่ทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยกลับมาดูอ่อนวัยดูนุ่มนวลดูชุ่มชื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งกระบวนการต่างๆพวกนี้เนี่ยรวมไปถึงตั้งแต่การทาสกินแคร์หรือว่าการฉีดสารต่างๆเข้าไปในผิวหนังเช่นโบท็อกซ์ฟิลเลอร์อะไรต่างๆเองจริงๆแล้วกระบวนการกรรมวิธีการนี้เนี่ยรวมไปถึงเขาเรียกว่าการผ่าตัดเพื่อยกกระชับชั้นผิวหนังต่างๆทั้งหมดทั้งกระบวนการที่พูดมาเนี่ยอันนี้นี่แหละเขาเรียกว่า skin rejuvenation ครับเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับผิวหนังของเราเนี่ยก็เป็นหลักฐานของช่วงเวลาต่างๆของชีวิตเราครับไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขผ่านว่าแบบเฮ้ยเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วไปอาบแดดมาแถวชายทะเลหรือว่าเราตั้งครรภ์ตั้งท้องขึ้นมาแล้วหลังจากคลอดออกมามีท้องแตกลายต่างๆหรือว่าเราอายุเยอะขึ้นผิวหนังของเราเริ่มแซกกี้ลงเหี่ยวลงเริ่มมีริ้วรอยหรือว่ามีฝ้ากระขึ้นมาประเด็นก็คือหลักฐานทางผิวหนังต่างๆของเราพวกนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ดูดีหรือสวยงามเสมอไปครับคนเราจึงเริ่มหากระบวนการเขาเรียกว่า skin rejuvenation ก็คือเป็นการที่ลบเลือนริ้วรอยหรือว่าลบเลือนหลักฐานทางผิวหนังต่างๆของพวกเราพวกนี้ออกไปนั่นเองครับหมอพูดเสมอเนาะว่าปกติตีนกาเนี่ยไม่ได้ฆ่าใครตายคือไม่ได้ฆ่าเราตายเหมือนกันมันไม่ได้มีแล้วแบบเฮ้ยเราจะตายแต่ประเด็นก็คือถ้าเกิดตีนกาหรือสิ่งที่เป็นหลักฐานทางผิวหนังของเราต่างๆเหล่านี้ทำให้เราเสียความมั่นใจในตัวของเราไปไม่มากหรือน้อยนั่นแหละครับหมอว่าเป็นช่วงเวลาแล้วที่ทุกคนควร consider ถึง skin rejuvenation treatment เพราะจริงๆแล้วทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยฟื้นฟูกลับมาดูอ่อนเยาว์หรือว่าลดเลือนฝ้ากระต่างๆเนี่ยมันเพิ่มเซลล์ esteem มันเพิ่มความมั่นใจของเรากลับมาทำให้เราเป็นคนเดิมเพราะว่าในบนโลกปัจจุบันนี้เนี่ยยิ่งยุคนี้ยุคดิจิตอลที่ทุกคนแบบมีหน้าตาทางสังคมไม่ว่าจะใน Facebook Instagram อะไรต่างๆเนี่ยคือเราปฏิเสธกันไม่ได้ว่าการที่มีผิวหนังที่ดีหรือมีใบหน้าที่ดูดีขึ้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันช่วยเพิ่มเซลล์ esteem และเพิ่มความมั่นใจของเราได้จริงๆนะครับประโยชน์ของ Skin Rejuvenation มีหลากหลายนะครับคือตั้งแต่ทำให้เรา in love in your own skin เนี่ยจริงๆถ้าเกิดผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นรูขุมขนเล็กลงไฟลายหรือว่าริ้วรอยต่างๆดูหายไปหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มของการ sculpture ใบหน้าเช่นจอไซหรือว่าชีกบนของเราทำให้มันดูเห็นเด่นชัดได้ดีขึ้นแต่ว่าถ้าเรามองลงไปถึงในระดับของตัวเซลล์แล้วนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าคนที่มี skin rejuvenation เนี่ยกลุ่มของคนพวกนี้เนี่ยจะมีการเรียงตัวของผิวหนังที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการสร้างตัวคอลลาเจนได้ดีขึ้นผิวก็จะเฟิร์มขึ้นครับซึ่งกระบวนการทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยทำให้โครงสร้างของผิวหนังของเราเนี่ยเกิดมีความแข็งแรงได้ดีขึ้นซึ่งมันก็จะทำให้เราเป็นสิวได้น้อยลงหรือว่ามีพวกริ้วรอยเล็กๆน้อยๆต่างๆจากที่เห็นเล็กๆน้อยๆก็อาจจะกลายเป็นไม่เห็นได้ครับ Skin Rejuvenation Treatment ต่างๆเนี่ยจริงๆสามารถทำได้หลากหลายมากเลยนะครับตั้งแต่ทำที่บ้านเองเลยก็ได้โดยการล้างหน้าทำความสะอาดให้แบบทำความสะอาดแล้วก็ลงครีมบำรุงต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็น Skin Rejuvenation Treatment นะครับหรือว่าถ้าเกิดอย่างเช่นถ้าเกิดไปไกลกว่านั้นอีกหน่อยนึงก็คืออย่างเช่นใน Y Clinic เองเนี่ยก็มีการทำ Deep Cleansing ในคลินิกซึ่งก็สามารถทำได้เช่นกันหรือต่อมาที่ฮิตกันก็อาจจะเป็นการใช้แสงเลเซอร์ต่างๆในการทำให้ผิวเกิดการดูอ่อนเยาว์ขึ้นดูจากที่สุดโทรมก็โอเคดูกลายเป็นแบบดูดีขึ้นมาได้บ้างอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เริ่มไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆคือเริ่มเจ็บตัวแล้วครับอันนี้ก็คืออาจจะต้องมีการใช้เข็มละไม่ว่าจะเป็นการเช่นฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์หรือการทำไมโครนีดเดิลลิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการทำ Skin Rejuvenation Treatment เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายมากเลยตั้งแต่ทำได้เองที่บ้านจนกระทั่งมาทำได้ที่คลินิกเลยด้วยซ้ำครับหลายคนจะสงสัยว่าการทำ Skin Rejuvenation เนี่ยต้องไปหาหมอที่คลินิกเท่านั้น
จริงๆเราไม่ใช่เลยนะครับการทำ Skin Rejuvenation น่ะสามารถเริ่มต้นได้เองเลยครับที่บ้านแบบตัวหมอเองอะครับการทำ Skin Rejuvenation คือส่วนของหมอแล้วหมอชอบการแบบเขาเรียกว่าทำความสะอาดแล้วก็การผลัดเซลล์สักประมาณ2 สัปดาห์ครั้งผลัดเซลล์ทีนึงแล้วก็พอหลังจากนั้นปุ๊บก็เขาเรียกว่าลงบำรุงพวกกลุ่มของให้ความชุ่มชื้นเช่น Hyaluronic Acid ที่แบบมี2โมเลกุลแบบโมเลกุลเล็กแล้วก็โมเลกุลใหญ่เพื่อที่ทำให้ผิวเราสามารถไฮเดรตน้ำได้ดีขึ้นมีน้ำอยู่ในผิวได้ดีขึ้นหลังจากนั้นหมอก็จะลงพวกเซรามายครับเป็นการแบบเขาเรียกว่าปกคลุมผิวให้ตัวผิวเนี่ยสามารถเก็บน้ำแล้วก็โฮน้ำได้ดีขึ้นซึ่งบางครั้งเนี่ยก็จะเจอปัญหาเหมือนกันว่าบางทีเรา exfoliate เองหรือว่าทำแบบ deep cleansing เองที่บ้านแล้วมันแบบมีการระคายเคืองได้บ้างหมอก็เลยเริ่มมองหาพวกกลุ่มของแกดเจ็ตต่างๆคราวนี้สิ่งที่เจอก็คือตัวนี้เลยครับตัว Folio Luna 3 ที่มี T Sonic Pulsation ซึ่งตัว T เนี่ยหมายความว่า transdermal คือผ่านทางผิวหนังเลยส่วนตัว Pulsation ที่เป็น Sonic Pulsation ของตัว Luna เนี่ยอันนี้เนี่ยมันสามารถสั่นได้ถึงประมาณ 8,000 ครั้งต่อ1นาทีการสั่นลักษณะนี้เนี่ยข้อดีคือมันทำให้พวกโมเลกุลน้ำหรือว่าโมเลกุลการที่เราต้องการที่จะทำความสะอาดต่างๆเนี่ยเกิดเป็นกระสุนครับซึ่งกระสุนเหล่านี้เนี่ยทำให้พวกอะไรก็ตามที่ติดอยู่ในรูขุมขนของเราเนี่ยสามารถหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายซึ่งการปรับระดับพวกนี้เนี่ยก็คือแบบแฮปปี้มากเพราะว่ามันเหมาะกับทุกสภาพผิวก็คืออย่างตัวหมอเองเป็นผิวมันหรือว่าคอมบีนะครับคือสามารถปรับระดับได้ถึงทั้งหมด16ระดับเพราะฉะนั้นมันก็คือสามารถปรับแล้วก็ adjust ให้เข้ากับคนได้ทุกสภาพผิวเท่านั้นยังไม่พอครับก็คือว่าพอหลังจากล้างหน้าเกิดการ deep cleanse ของเราเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเราหันมาด้านหลังเนี่ยก็คือตัว T Sonic Pulsation เนี่ยอันนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้โมเลกุลของสารต่างๆเช่นพวก Hyaluronic Acid หรือตัวเซรามายต่างๆเนี่ยเกิดการซึมลงในผิวหนังของเราได้ดีขึ้นซึ่งเท่านั้นยังไม่พอคือการที่สั่นระดับนี้เนี่ยจริงๆมันมีโหมดให้เลือกอยู่ในแอปพลิเคชันได้ถึง4 treatment นะครับซึ่ง4 treatment เนี่ยเราสามารถแบบเช่นยกกระชับชีกโบนของเราหรือ refine jawline ต่างๆของเราให้มันแบบดูเป๊ะปังได้อีกอย่างหนึ่งตัวเครื่องเนี่ยอันนี้เนี่ยทำมาจากตัวซิลิโคนที่เป็น medical grade ซึ่งตัว medical grade อันนี้เนี่ยคือเรามั่นใจในความไฮจีนได้เพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบกลุ่มของซิลิโคนที่เป็น medical grade กับพวกกลุ่มของเช่นแปรงธรรมดาในการล้างหน้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถโฮความไฮจีนแล้วก็มีความไฮจีนได้ดีกว่าพวกกลุ่มของแปรงธรรมดาได้ถึง35เท่าอีกทั้งเท่านั้นยังไม่พอคือว่าตัวนี้คือเล็กกระชับมากเพราะฉะนั้นคือแบบจะไปวาเคชั่นหรือว่าแบบไปฟิตเนสหรือว่าแบบไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือการที่พกพาตัวนี้ได้เนี่ยก็คือเราสามารถทำพวก Skin Rejuvenation ได้ทุกๆที่เราต้องการไปเลยนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าคือคนที่มีปัญหาทางด้านสกินจริงๆอันนี้โอเคอาจจะต้องมาหาหมอที่คลินิกแล้วแหละแต่ว่าคนที่แบบไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยจริงๆเราสามารถทำตัว Skin Rejuvenation Treatment at Home ได้นะครับอย่างที่หมอย้ำไปก็คือการทำความสะอาดผิวหน้านั้นเป็นหัวใจสำคัญในการเริ่มทาสกินแคร์เพราะฉะนั้นตัว Folio Luna 3 อันนี้เนี่ยสามารถออฟเฟอร์ได้ถึง2ฟังก์ชันซึ่งเป็นทั้งฟังก์ชันแรกในการทำความสะอาดรูขุมขนนะครับแล้วก็ฟังก์ชันที่2เนี่ยเป็น Firming Massage Mode ที่ทำให้ตัวครีมหรือยาต่างๆที่เรามีแพงๆเนี่ยสามารถถูกดูดซึมได้ดีขึ้นหมอก็เลยแบบยิงเลยนะว่าแบบคนที่แบบชอบสกินแคร์หรืออินสกินแคร์อันนี้เป็นแกดเจ็ตอันหนึ่งที่ควรมีอยู่ในคนที่อินสกินแคร์ของทั้งหนุ่มสาวสมัยนี้ได้เลยเพราะว่าตัวนี้เองสามารถทำแบบ Skin Rejuvenation Treatment at Home ก็ได้ทำ Deep Cleansing at Home ก็ได้ซึ่งอันนี้แหละทำให้เราสวยครบจบที่บ้าน